คือเขื่อนอ่างเก็บน้ำใช่ไหมสิบกว่าเพื่อนมันเดี๋ยวก่อนดิยกเดียวกันให้มันพอใช่เลยยาด้วยมันไม่มีทางขึ้นไงลูกตาม GPS ไงครับทำไมทางมันเละอย่างนี้ทำไมมันสวยอย่างนี้แม่สวยเลยแต่ก็เละแม่ควรจะถ่ายนู่นนะ ไปไม่ได้ไงคะ แม่ควรจะถ่ายให้เห็นวิวสวยๆนะ มันก็สวยอยู่ที่ถ่ายโอ้โหถ้าล้างรถมาเนี่ยอย่าจะคิดเลยตายป่าเคยไปแล้วหรอ เขามีอินเทอร์เน็ตแต่พ่อในตรงนี้เป็นทะเลสาบแต่ทะเลสาบของเขามันดอกฟ้าแล้วมีต้นสนล้อมรอบแล้วท้องฟ้าสีส้มที่ดีวิถีชีวิตไงเขาก็มีป้ายบอกอยู่ป่ายางที่แท้ทรูสวยจ้ะเขาสวยมากเลยนะดูมันเป็นเนินเขาอะเนี่ยมันก็เดี๋ยวไหน เลี้ยวขวาโอ้โหพี่ยาอันนี้จะสวยขนาดนี้อยู่แม่กระจกลงท้ายด้านนี้ อุ้ยมันเป็นลานหินอุทยานอยู่แม่มีใช่ไหมมีป้าย ใช่ใช่อุทยานไอ้ที่เขามาตั้งแคมป์กันนะ เก็บน้ำเก็บน้ำ ตรงนั้นมีลานหินเห็นไหมลูก ถึงป่า
น้ำ ตกใจ แล้วก็ตกใจ อ๋อ มันเป็นฝ่ายน้ำล้นเหรอ อ๋อเห็นบ้านแล้วเอาถ่ายเลยถ่ายเลย ลุงนึกว่าถนน ไม่ได้ ขาด มันต้องมีน้ำมันถึงจะได้ฟิลนะพี่หยานะ ไม่ก็ไม่ไป ยี่ถ่ายไปลูกโอ้โห ใช่พอทางกลับมา ไม่ กลับมาจะอันชื่อ แต่พอกลับมาน้ำท่วมทำไงอ่ะกลับไม่ได้ใช่ไหม รถเก่งทำไง ไปทางไหนอ่ะ มันตรงไปไงโอ้โห น้ำตก นี่คือที่แคมปิ้งนะลูก พ่อคะนี่คือน้ำตก ยังไงแม่ถ่ายไปดูสิ เก็บอุทยานแห่งชาติ ไปแล้วค่ะ พ่อเก็บอุทยานแห่งชาติ พ่อเห็นเขาขับลงฝ่ายนะลูกมีน้ำตอนมีน้ำเนี่ย อืม น้ำไหล ตอนนี้ จะน่ากลัวอยู่ รับ จุดกลับใจ พ่อค่ะแล้ว จุดกลับใจแม่ไม่ถ่าย นะคะเราแบบว่าเราตื่นมาน้ำท่วม กลับไม่ได้ไงลูกโอ้ยชอบเลยแบบนี้อย่าผจญภัยจริงๆไม่รู้ว่ามีไฟฟ้าไหม แล้วถ้าเขาไม่เปิดอ่ะ เปิดก็กลับสิโอ้ย นี่น้ำตกพ่ออันนี้เป็นทาง ต่าง มันเป็นหินอุทยานแห่งชาติ เขียนอุทยานแห่งชาติเลยอ๋อจริงๆด้วยอุทยานแห่งชาติ อู้น้ำตก อืมตรงไหน น้ำตกแบบอู้แล้วมันยาวนี่หน่อยดิหมอนยางพาราหยาเจอเพื่อนแล้วมีเพื่อนน้อยทั้งหมดเลยนะเนี่ยนี่มันเจอเพื่อนแล้ว 1 กิโลโอ้โหนี่คือทางมาคาเฟ่แคมปิ้ง นี่กลับ ช แล้ว อบจริงๆอย่างนี้โอ้โห อู้นก โอ้โหดีนะพ่อไม่ได้ล้างรถเลยไปล้างรถ แล้วฝนก็จะตก ถ้าฝนตกนะถนนเละอย่างนี้ที่นี่อ่ะ เราไม่เป็นสายแอดเวนเจอร์ แล้วมีน้ำไหลผ่านฝายกั้นน้ำโอ้โห ถ้าเมื่อวานน้ำท่ว พ่อ ม จะให้แม่ขับผ่าน แม่ คุณ ยัน เขา แม่ยันแม่บอกกลับอยู่ ถ้าเมื่อวานน้ำท่วมคือตลอด โอ้หวังว่าจะมีคนติดตามเรานะ รักเราผู้ติดตามหนึ่งหาดู อีก1 กิโลเมตร อีก1 กิโลไม่ถ่ายป้ายเลย เห็นอยู่ค่ะ ซูมป้ายเลี้ยวอ่ะเลี้ยวแล้ว ปาแคมปิ้ง ก็ตก อย่าดูนี่คือซอยเข้า ห่างกันนิดเดียว โอ้ยพออยากจะลอง จะทำให้เราไปอยู่ตรงนู้น อืม โอ้แต่ ไปเส้นขนานที่มีทางมาจบทางตัน อยากคิดว่าเราจะมีครั้งที่ 2ไหมฮะคิดว่าเราจะมาอีกรอบหนึ่งไหมคะ ต้องดูก่อนค่ะ มาค่ะ มาที่ลูกเห็นไหม หนูอ ค่าย าก เที่ยว หน้าห จ นาน ว ไทย หนูอยากเห็นหมอก อืม เยอะๆหนูอยากจริงๆถ้าหน้าฝนก็จะเห็นน้ำตกถ้าหน้าหนาวก็จะเห็นหมอกหน้าฝนเราก็เดินข้ามทางให้เราโบน้ำดีขึ้นก็รีบไป โอ้ว้าวมีรอยรถมาไหมเนี่ย มาเลยขนยาง ไม่ใช่เลยมาเที่ยวนะ พ่อกลับบ้านไปไม่ใช่รถมีแต่รอยอะไร พ่อก็ว่าอยู่รอยกิ่งไม้เล็กๆหรือเปล่าร อย
คุ้มไหมเนี่ย ใครรู้ไหม โอ้ตรงนี้เองอย่า ก็จริงเราตรงมาทางก็ได้ เข้าไม่ได้ไงลูก เขาก็เอาไม้ ไม่ กั้นไว้อยู่นะนี่ มันมาได้ไหม มาได้500นี้ มาได้ไหม ไม่ได้มันติดเสาไงเขาเอาเสามากั้นตรงกลางนะเพราะเห็นไหมเขาไม่ให้ผ่านสวนเขานะ ดำอันนี้ก็ดำอีก500นี้ไม่อยากถึงเร็วเลยอยากดู กำลังไปจนภัยสนุกแล้วลูก กระต่ายป่า ไงนอนรับ หน่อยการช่างค้า ยังไปต่ออีกเหรอยังไปต่อได้อีกเหรอยัง แต่ก็20 ปีนะ ตรงนู้นหรือเปล่าอยากเห็นบ้านสีขาวๆอยู่ตรงนี้ ตรงไหนลูก มันเป็นทางเพราะตรงนี้มันไม้เปิด สวยๆนะ โอ้โห อุ้ยแล้วเจะเมย์ทำไม มีหนามด้วย มันจะกรีดรถ เพราะเสียงเสียงมันครูด ลมเละ เส้นทางผจญภัยครั้งแรกของเราอย่า ทุกอย่างมีเหตุอุบัติเหตุขาวๆตรงนั้นเป็นสังกะสีกับกระเสาที่คือพ่ออยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงนั้นอะไรลูกข้างหน้าเป้าหมายเรา รถยนต์ก็เลย GPS สีเราคืนนะ มันเลย GPS แล้ว จอดชิดด้านซ้ายหนูอ่านว่ารถยนต์ขออภัย ให้จอดตรงนี้เหรอ ชิดด้านซ้าย จอดไกลจริงเลยคุณ มันเป็นรูปหัวใจหรือเปล่า จอดตรงนี้เหรอที่กลับรถ อืม ไหนอะปิด นี่ที่จอดรถนะ ชิดด้านซ้ายแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้ถอยกลับรถเนาะยังไงก็มีคนอยู่ในนั้น เพราะมันมีคิวด้วยอาจจะไม่แรง จับอ่ะไป
ชาติสุดๆน้องกระต่ายป่าขับตรงข้ามกันอันนี้ของพ่อเอาไว้บนหัวพ่อเอาไว้บนหัว จ้า อุ๊ยครับแต่มือแค่นี้ยังมีอีกนะผมจะมาไปแลกเป็ดไว้ให้ลูกเอาใครดีอะเอาไปแล้วกัน คืออะไร บัตรเดบิตสีเอาคนนี้แล้วกันเฮ้ยหมาพี่อยากหมาพี่อยากชอบล้างจานเฮ้ยพี่อยากกินอิ่มแล้วเหรอ